สาวน้อยจอมแก่นกับลุงภูเขา นานมาแล้ว มีบ้านของเศรษฐีใหญ่หลังหนึ่งซึ่งมีลูกสาวที่เป็นสาววัยรุ่นหน้าตาสะสวยเธอมีชื่อว่าแววตานั้นถึงแม้เธอจะเป็นลูกสาวเศรษฐีประจำหมู่บ้านแต่นิสัยนั้นเรียกได้ว่าแปลกประหลาดเพราะในแต่ละวันนั้นเธอมักจะไม่อยู่ติดบ้านเธอจะออกไปวิ่งเล่นตามเทือกเขาและในวันนี้ก็เช่นกันหลังจากที่เธออาบน้ำแต่งตัวเสร็จเธอก็จัดแจงห่ออาหารใส่ตะกร้าเพื่อจะออกเดินทางไปที่ภูเขาเหมือนกับทุกวันแต่เมื่อเดินผ่านที่ห้องรับแขกผู้เป็นพ่อซึ่งกำลังนั่งเล่นเห็นลูกสาวตัวดีแต่งตัวเพื่อออกไปเดินป่าอีกแล้วจึงได้ทักท้วงขึ้นว่านี่จะออกไปเดินเล่นที่ภูเขาอีกแล้วล่ะสิลูกใช่จ้ะพ่อหนูชอบไปเล่นที่ภูเขามากที่สุดมีเพื่อนๆอยู่เยอะแยะเลยเมื่อพ่อได้ยินก็รู้สึกสงสัยเพราะว่าที่ภูเขานั้นมันไม่มีอะไรนอกจากต้นไม้กับสิงสาราสัตว์แล้วลูกสาวคนนี้จะไปรู้จักใครบนภูเขานั้นพ่อก็เลยถามขึ้นว่านี่ลูกไปรู้จักใครบนภูเขานั่นมันไม่ได้มีอะไรนอกจากสัตว์ป่ากับต้นไม้นะลูกก็พวกสัตว์ป่าและต้นไม้นี่แหละจ้ะคือเพื่อนของลูกและยังมีคุณลุงภูเขาผู้ใจดีอีกด้วยลุงภูเขาพาลูกไปดูที่ต่างๆสวยงามมากๆเลยท่านเศรษฐีได้ยินลูกสาวอธิบายมาแบบนั้นก็รู้สึกว่าสงสัยลูกสาวของเขาคงจะไปเล่นคนเดียวจนเกิดอาการเพ้อเจ้อก็เป็นได้เขาคิดว่าควรที่จะจัดการอะไรบางอย่างเพื่อให้ลูกสาวได้กลับมาอยู่กับร่องกับรอยพ่อว่าลูกมาช่วยงานที่ร้านในตลาดดีกว่าไหมหรือว่าพ่อจะแนะนำให้รู้จักชายหนุ่มหล่อๆรวยๆลูกเศรษฐีคนอื่นๆจะได้รู้จักกันไว้เพื่อได้ปรองดองกันในอนาคตถ้าเป็นแบบนั้นลูกไม่เอาหรอกจ้ะพ่อลูกชอบอยู่กับขุนเขากับธรรมชาติเมื่อพูดจบแววตาก็รีบวิ่งลงจากเรือนเพื่อตรงไปยังภูเขาผู้เป็นพ่อก็ได้แต่มองตามแล้วก็ถอนหายใจทำไมหนอลูกสาวแสนสวยคนนี้ถึงไม่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวไปเที่ยวเล่นเหมือนกับลูกสาวเศรษฐีคนอื่นๆวันๆเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับป่ายิ่งกว่านายพรานแต่สำหรับแววตานั้นเทือกเขาแห่งนี้เปรียบเสมือนดังแดนสวรรค์สำหรับเธอเมื่อหญิงสาวมาถึงที่ภูเขาเธอก็เดินไปตามเส้นทางที่ชำนาญมีต้นไม้ใหญ่มากมายก้อนหินสวยงามลำธารน้ำตกไหลเย็นเสียงนกร้องพร้อมกับสายลมพัดโชยแววตารู้สึกหลงรักธรรมชาติในที่แห่งนี้มากเมื่อหญิงสาวเดินไปถึงที่ลำธารก็พบว่ามีนกเงือก2ผัวเมียได้ทักทายเธอว่าสวัสดีแววตาวันนี้มาที่ภูเขาแต่เช้าเลยนะใช่จ้ะวันนี้อากาศดีฉันเลยห่อขนมจีนมาจากบ้านว่าจะมานั่งกินที่บรรยากาศดีๆบนหน้าผาที่หน้าผาช่วงนี้มีดอกไม้สวยงามถ้าได้ไปนั่งเล่นบนนั้นคงมีความสุขมากคุณลุงภูเขาคงออกมาคุยกับพวกเราทุกคนนกเงือกตัวเมียพูดขึ้นฉันชอบพูดคุยกับคุณลุงภูเขามากท่านเป็นคนใจดีแล้วก็คุยสนุกด้วยความสามารถพิเศษของแววตาก็คือเธอนั้นสามารถสื่อสารกับสรรพสัตว์และพูดคุยกับธรรมชาติได้ไม่มีใครรู้ในความสามารถนี้และหญิงสาวเองก็ไม่อยากบอกให้ใครรู้ด้วยดังนั้นเพื่อนๆของแววตาก็คือสัตว์ต่างๆและธรรมชาติในเทือกเขาแห่งนี้นี่เองหลังจากที่ได้ทักทายกับนกเงือก2ผัวเมียแล้วหญิงสาวก็เดินขึ้นไปจนถึงภูเขาด้านบนซึ่งที่ตรงนั้นเป็นลานกว้างมีหน้าผาสวยงามสูงชันอีกทั้งยังมีช่อดอกไม้ป่าหลากสีขึ้นกระจายอยู่ทั่วบริเวณสายลมพัดเย็นอากาศก็บริสุทธิ์
แววตาโปรดปรานสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมาก เธอคิดว่ามันวิเศษกว่าที่ใดๆในหมู่บ้าน เพราะในหมู่บ้านมีแต่ความวุ่นวาย หญิงสาวเบื่อหน่ายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เธอจึงได้แสวงหาธรรมชาติอันบริสุทธิ์เพื่อมาเป็นเพื่อนคู่ใจ เมื่อเธอไปถึงที่ลานกว้างบนภูเขา เธอก็ได้มองไปที่หน้าผาสูงชันซึ่งตั้งตระหง่าน ทันใดนั้นเองบนหน้าผานั้นก็ได้ปรากฏใบหน้าของชายชราคนหนึ่ง มองดูแล้วเหมือนกับว่าผาหินนั้นได้มีดวงตา มีจมูกและริมฝีปากขยับเขยื้อนได้ มันเป็นใบหน้าของคุณลุงใจดีที่โผล่ออกมายิ้มแย้มและพูดทักทาย สวัสดีแววตา เป็นอย่างไร วันนี้ทำอะไรมากินล่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงภูเขา วันนี้หนูทำขนมจีนแล้วก็เอาขนมต่างๆมาฝากพวกเพื่อนๆด้วยจ้ะ อากาศวันนี้ดีมากเลยนะจ๊ะ แววตาและคุณลุงภูเขานั้นรู้จักกันมานานและสนิทสนมมีความสัมพันธ์กันอย่างดี เมื่อหลายปีก่อนตอนที่แววตาขึ้นมาบนภูเขานี้ครั้งแรกเธอได้พบว่าตัวเองมีความสามารถพูดคุยกับธรรมชาติได้และได้พบกับหน้าผาที่พูดได้ซึ่งก็คือลุงภูเขาท่านนี้บางครั้งเวลาที่แววตามีเรื่องทุกข์ใจกังวลใจก็มักจะมาปรึกษาคุณลุงภูเขาอยู่เสมอหญิงสาวได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นว่าพ่อของเธอนั้นจะจัดการให้เธอไปค้าขายในตลาดและจะจัดหาเจ้าบ่าวรวยๆมาให้เมื่อคุณลุงได้ยินดังนั้นก็หัวเราะและก็พูดขึ้นว่าแล้วเจ้าต้องการอยากเป็นเจ้าสาวกับลูกเศรษฐีรวยๆบ้างไหมล่ะไม่หรอกจ้ะหนูอยากได้คนที่รักหนูอย่างจริงจังและคนคนนั้นต้องรักธรรมชาติเหมือนกันด้วยหลังจากนั้นแววตาก็ได้นั่งเล่นอยู่ที่ลานหญ้าบนภูเขามีนกน้อยจำนวนมากอีกทั้งสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยพวกกระรอกหรือกระต่ายป่าวิ่งเข้ามาหาหญิงสาวเพื่อขออาหารซึ่งเธอก็ได้เตรียมมาพร้อมเพื่อพวกเขาอยู่แล้วฝูงสัตว์เหล่านั้นได้พูดคุยกับเธอด้วยความสนิทสนมเป็นอย่างดีหญิงสาวใช้เวลาอยู่ที่ตรงนั้นถึงช่วงที่ตะวันบ่ายคล้อยเธอก็ได้บอกลาทุกคนเพราะว่าถึงเวลาต้องเดินทางกลับบ้านแล้วหากกลับไปช้ากว่านี้เมื่อตะวันตกดินแล้วทุกอย่างจะตกอยู่ในความมืดมิดจะไม่ปลอดภัยในการเดินทางบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ก็ล่ำลาแววตาเช่นกันพวกนกก็โผบินกลับรังกระรอกก็ปีนป่ายเข้าไปในโพรงไม้กระต่ายก็วิ่งไปในพงหญ้าแววตาเดินลงจากภูเขาในขณะที่หญิงสาวเดินไปตามลำธารอยู่นั้นเธอก็ได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นหนุ่มหน้าตาดีรูปร่างทะมัดทะแมงชายคนนั้นได้หาบหน่อไม้และเห็ดใส่ไว้ในกระบุงที่ผูกติดไว้ในหลังแววตาได้ส่งรอยยิ้มแล้วก็ทักทายเขาว่าสวัสดีจ้ะฉันชื่อแววตามาเที่ยวที่ภูเขาแห่งนี้เป็นประจำไม่ทราบว่าท่านมาทำอะไรที่นี่เหรอจ๊ะชายหนุ่มคนนั้นเมื่อเห็นสาวที่ส่งเสียงทักทายเขาก็พบว่าเธอช่างน่ารักมีความสดใสเป็นธรรมชาติแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกแปลกใจที่ว่าทำไมหญิงสาวดูท่าทีเป็นลูกผู้ดีมีเงินแบบนี้แล้วมาทำอะไรในป่าคนเดียวเขาจึงได้ตอบไปว่าสวัสดีครับผมชื่อวิชาญเป็นคนเก็บของป่าขายผมมาที่นี่เป็นประจำเพื่อเก็บหน่อไม้แล้วก็สมุนไพรเพื่อเอาไปขายในหมู่บ้านครับว่าแต่คุณมาทำอะไรที่ภูเขาแห่งนี้ล่ะครับฉันชอบธรรมชาติที่ภูเขาแห่งนี้จ้ะมีเพื่อนๆสัตว์มากมายที่ฉันรักอาศัยอยู่ที่นี่ภูเขาแห่งนี้ใจดีกับฉันมากเลยทั้งสองคนได้ทำความรู้จักนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแววตารู้สึกว่าวิชาญนั้นเป็นคนหล่อหน้าตาดี
แล้วก็ยังมีความใส่ซื่อไม่ได้มีพิษมีภัยหรือเล่ห์กลอะไรส่วนวิชาญก็รู้สึกว่าแววตาเป็นหญิงสาวสวยมีความน่ารักสดใสอีกทั้งยังรักธรรมชาติใช้ชีวิตติดดินพวกเขาจึงเริ่มมีความรักความผูกพันเข้าด้วยกันในทุกๆวันหญิงสาวจะมาที่ภูเขาแห่งนี้เพื่อพบกับวิชาญเธอได้ทำอาหารเที่ยงมาเผื่อเขาด้วยชายหนุ่มรู้สึกถูกใจในฝีมือการทำอาหารของหญิงสาวผู้นี้เธอทำอาหารดีๆที่บรรดาเศรษฐีได้กินให้หนุ่มบ้านนอกอย่างเขาแต่ถึงกระนั้นวิชาญก็ยังมีน้ำใจเขาได้มอบน้ำผึ้งป่าหรือกล้วยไม้สวยๆที่ไปเก็บมาได้ฝากให้หญิงสาวอยู่เป็นประจำมีวันหนึ่งแววตาได้พาวิชาญขึ้นไปบนยอดภูเขาซึ่งก็มีหน้าผาตั้งตระหง่านสูงชันดอกไม้ป่าสวยงามชายหนุ่มรู้สึกสงสัยจึงได้ถามขึ้นว่าทำไมคุณถึงพาผมมาที่นี่เหรอแววตาฉันอยากให้คุณรู้จักใครสักคนมีลุงใจดีท่านหนึ่งอยู่ที่นี่ฉันเรียกว่าลุงภูเขาคุณลุงภูเขาอย่างนั้นเหรอผมไม่เคยได้ยินมาก่อนอีกอย่างในภูเขาแห่งนี้ก็มีแต่ผมกับคุณเท่านั้นไม่เคยเห็นว่ามีลุงคนแก่ที่ไหนมาอาศัยอยู่เลยนะทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงดังสนั่นขึ้นที่หน้าผาแล้วก็ปรากฏใบหน้าของชายแก่ใจดีขนาดใหญ่บนหน้าผาแห่งนั้นใบหน้านั้นยิ้มแย้มแจ่มใสมองมาที่แววตาและวิชาญแล้วก็พูดขึ้นว่าข้านี่แหละคือคุณลุงภูเขาข้ารู้จักกับแววตาและเฝ้าดูแลภูเขาแห่งนี้มานานเมื่อวิชาญได้เห็นคุณลุงภูเขาตัวจริงเสียงจริงก็รู้สึกตะลึงพรึงเพลิดไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่นึกมาก่อนเลยว่าภูเขาที่ตัวเองได้เดินทางมาเป็นประจำจะมีเรื่องราวน่าอัศจรรย์ถึงเพียงนี้วิชาญจึงคุกเข่าพนมมือแล้วก็บอกกับลุงภูเขาว่าผมชื่อวิชาญครับมาหาของป่าที่ภูเขาแห่งนี้มานานยังไงผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคุณลุงภูเขาฮ่าฮ่าฮ่าได้เลยพ่อหนุ่มข้าเฝ้ามองดูเจ้ามานานแล้วเจ้าเป็นคนดีมีจิตใจเมตตายังไงก็ช่วยดูแลรักษาภูเขาให้ข้าด้วยนะนับตั้งแต่นั้นมาทั้งวิชาญและแววตาก็แวะเวียนมาคุยกับลุงภูเขาอยู่เป็นประจำอีกทั้งความสัมพันธ์ของหนุ่มสาวก็เริ่มพัฒนาก่อตัวเป็นความรักให้กันและกันวันหนึ่งแววตาก็พบวิชาญกำลังขุดดินแนวสันเขื่อนอยู่ตรงลำธารบริเวณตีนเขาด้วยความสงสัยหญิงสาวจึงได้ไปสอบถามวิชาญขุดดินทำไมเหรอจ๊ะทำไมไม่ปล่อยให้น้ำในลำธารไหลไปล่ะผมกำลังทำฝายทดน้ำเก็บกักน้ำเอาไว้รู้ไหมว่าพอหน้าแล้งมาทีไรน้ำในลำธารแถบนี้จะเหือดแห้งหมดบรรดาสัตว์ทั้งหลายไม่มีน้ำได้กินได้อาศัยเลยถ้าเราทำเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้พอหน้าฝนก็จะได้เก็บกักน้ำเอาไว้ได้ไงล่ะถ้าอย่างนั้นก็วิเศษไปเลยแต่ดูท่าแล้วคงไม่เสร็จง่ายๆถ้างั้นฉันจะบอกให้พวกนกเงือกไปรายงานคุณลุงภูเขาเรื่องนี้แล้วให้ส่งสัตว์มาช่วยดีกว่าแล้วแววตาก็เรียกนกเงือกสองผัวเมียที่รู้จักเป็นอย่างดีเธอเล่าเรื่องราวให้มันฟังแล้วเจ้านกเงือกคู่นั้นก็รีบบินไปบอกลุงภูเขาที่หน้าผาหลังจากนั้นลุงภูเขาก็ได้พูดคุยเป็นเสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณบอกให้สัตว์ทั้งหลายลงมาช่วยกันสร้างฝายเก็บกักน้ำเพื่อเตรียมตัวไว้ใช้ในฤดูร้อนสักครู่ใหญ่ต่อมาก็มีสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายลงมาที่ลำธารมีหมีตัวใหญ่ช่วยขนก้อนหินช้างป่าช่วยผลักก้อนหินบ้างควายป่ากวางกระทิงช่วยกันขุดดินทำร่องบรรดานกทั้งหลายก็ช่วยกันเก็บเอาเมล็ดผลไม้มาวางไว้รอบๆ
แนวฝายกั้นน้ำเพื่อให้ได้เติบโตขึ้นจากแหล่งน้ำแห่งนี้เรียกได้ว่างานนี้เป็นงานร่วมมือร่วมใจของทั้งคนและสัตว์จนในท้ายที่สุดในช่วงเย็นวันนั้นฝายเก็บกักน้ำแห่งเทือกเขาก็ได้สำเร็จลงอย่างสวยงามวิชาญนั่งพักหมดแรงแต่เขาก็มองดูฝายเก็บกักน้ำด้วยความภาคภูมิใจชายหนุ่มจึงได้บอกว่าขอบคุณบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ได้มาช่วยกันทำงานนี้ให้สำเร็จต่อไปนี้พวกเราจะได้มีน้ำไว้กินไว้ใช้ตลอดทั้งปีแล้วฉันขอบคุณเพื่อนๆทุกตัวนะที่มาช่วยขอบคุณคุณลุงภูเขาด้วยเช่นกันบรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายต่างก็ส่งเสียงร้องอย่างดีใจแล้วก็แยกย้ายกันไปยังที่รังของตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้แววตาและวิชาญรู้สึกว่าหัวใจของพวกเขาได้ประสานกันเป็นความรักบนภูเขาแห่งนี้พวกเขาได้ก่อร่างสร้างความรักขึ้นมาในธรรมชาติและหุบเขาแห่งนี้จนในที่สุดความรักของทั้งสองก็ได้สุกงอมแววตาจึงคิดว่าถึงเวลาที่ต้องพาวิชาญไปแนะนำให้พ่อได้รู้จักหลังจากนั้น1 สัปดาห์หญิงสาวก็ได้พาวิชาญไปให้พ่อเธอได้รู้จักเมื่อวิชาญไปถึงบ้านของแววตาเขาก็ไม่นึกมาก่อนเลยว่าฐานะทางบ้านของหญิงสาวนั้นร่ำรวยถึงเพียงนี้เพราะว่าเป็นเรือนไม้สักทองทั้งหลังมีคนใช้มากมายเดินไปมาแววตาได้จูงมือพาวิชาญไปพบพ่อที่นั่งอยู่ในห้องรับแขกทันทีที่ท่านเศรษฐีเห็นว่าลูกสาวจูงมือชายหนุ่มเข้ามาภายในห้องเขาก็ยืนพรวดพราดขึ้นมาแล้วก็ถามด้วยความโมโหว่านี่มันอะไรกันไอ้หนุ่มนี่มันเป็นใครลูกถึงได้จูงไม้จูงมือมันเข้ามาในบ้านแววตานั้นรู้ดีว่าพ่อของเธอต้องโกรธหัวฟัดหัวเวียงที่พาคนรักมาในบ้านแบบนี้ส่วนตัววิชาญนั้นเขาก็รู้สึกกลัวจนหัวโหดเหมือนกันดูแล้วพ่อของหญิงสาวคงดุมากแต่ถึงกระนั้นหญิงสาวก็ยังรักษาสติอารมณ์เธอจึงได้บอกพ่อว่าพ่อจ๋านี่คือวิชาญคนรักของลูกพวกเราได้พบกันที่ภูเขาวิชาญเป็นคนนิสัยดีมีน้ำใจลูกเลยอยากแต่งงานกับเขาจ้ะผมชื่อวิชาญครับผมมีอาชีพเก็บของป่าขายครับผมยินดีที่จะรักและดูแลแววตาเป็นอย่างดีครับท่านเศรษฐีเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ถึงขั้นโกรธควันออกหูน้อยนางลูกสาวตัวดีบอกว่าจะออกไปเที่ยวเล่นที่ภูเขาที่ไหนได้กลับแอบหนีไปมีคนรักไม่ยอมบอกพ่อทั้งที่อุตส่าห์จะเลือกเฟ้นเจ้าบ่าวรวยๆมาให้กลับดันไปเอาไอ้หนุ่มบ้านนอกชาวป่ามาซะได้ถ้าเป็นแบบนี้คงต้องพังกันไปข้างหนึ่งท่านเศรษฐีจึงได้พูดขึ้นว่านี่ลูกคิดดีแล้วเหรอไปเอาใครก็ไม่รู้จากหัวนอนปลายเท้าเขามาจากไหนแล้วทำมาหากินอะไรวันๆได้แต่อยู่ในป่าหาเงินหาทองได้ที่ไหนกันพ่อจะหาเจ้าบ่าวรวยๆมาให้เจ้าก็ไม่เอาดันไปเอาไอ้คนป่านี่มาได้พ่อจ๋ายังไงลูกก็ไม่ยอมแต่งกับเจ้าบ่าวที่พ่อเลือกให้หรอกจ้ะเพราะว่าลูกไม่ได้รักเขาคนที่ลูกรักก็คือวิชาญลูกรู้ว่าถ้าได้อยู่กับวิชาญแล้วต้องมีความสุขแน่นอนท่านเศรษฐีได้ยินก็อึ้งกับคำพูดของลูกสาวไปชั่วขณะดูแล้วลูกสาวคนนี้ช่างหัวดื้อไม่ว่าจะบังคับขู่เข็นยังไงก็คงไม่เชื่อฟังดีละถ้างั้นต้องงัดแผนกลยุทธ์มาต่อสู้ทำให้2 คนนี้ท้อและเลิกคบกันไปในที่สุดดีกว่าเมื่อคิดได้ดังนั้นท่านเศรษฐีก็พูดขึ้นว่าเอาอย่างนี้ละกันดูแล้วเจ้าทั้งสองคงรักกันจริงแต่พ่อเองก็อยากพิสูจน์ความรักของพวกเจ้าพ่อเคยได้ยินตำนานบนภูเขาแห่งนั้นว่ามีเพชรสุริยะอยู่ถ้าพวกเจ้าสามารถหามาได้ภายใน7 วัน
พ่อจะอนุญาตให้เจ้าทั้งสองแต่งงานกันได้เอาอย่างนั้นก็ได้จ้ะลูกจะไปตามหาเพชรสุริยะมาให้พ่อเมื่อถึงเวลานั้นพ่อต้องรักษาสัญญาด้วยนะจ๊ะว่าแล้วทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปที่ภูเขาพวกเขาได้เดินทางไปยังยอดเขาบนลานกว้างที่มีหน้าผาตั้งตระหง่านสูงชันแล้วลุงภูเขาก็ได้ปรากฏใบหน้าที่หน้าผาแววตาจึงได้ถามขึ้นว่าคุณลุงภูเขาจ๊ะหนูต้องตามหาเพชรสุริยะให้พบแล้วพ่อถึงจะอนุญาตให้หนูได้แต่งงานกับวิชาญคุณลุงพอจะรู้ไหมว่าเพชรสุริยะอยู่ที่ใดเพชรสุริยะเป็นของหายากซ่อนอยู่ในภูเขาแห่งนี้ข้ารู้แต่ว่ามันอยู่ในโพรงถ้ำลึกลงไปคนที่จะพบกับเพชรเม็ดนี้ได้ต้องมีใจบริสุทธิ์มีความรักบริสุทธิ์แล้วเพชรเม็ดนี้จะปรากฏตัวขึ้นมาให้เห็นแม้แต่ตัวข้าเองก็ไม่เคยเจอเพชรเม็ดนี้นับร้อยปีแล้วดูท่าแล้วคงจะหาไม่ได้ง่ายๆแต่พวกเราก็จะไม่ยอมแพ้ครับทั้งสองคนจึงได้เดินทางไปที่โพรงถ้ำซึ่งอยู่ห่างไม่ไกลจากหน้าผาสักเท่าไหร่พวกเขาจุดไฟขี้ใต้เพื่อส่องสว่างแล้วไต่ลงไปในถ้ำหินนั้นด้วยความยากลำบากการเดินทางภายในถ้ำแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเป็นที่ชื้นมีลมพัดผ่านเล็กน้อยอีกทั้งยังมีค้างคาวมากมายแววตาได้สอบถามกับค้างคาวในถ้ำว่าเคยเห็นเพชรสุริยะไหมพวกค้างคาวก็ได้แต่บอกว่าเคยได้ยินแต่ในตำนานแต่ไม่เคยเจอของจริงสักทีแต่ทั้งคู่ก็ไม่ย่อท้อพวกเขาได้ปีนลงไปลึกลงไปเรื่อยๆอากาศเริ่มหนาวเย็นมองไปทางไหนก็มีแต่ก้อนหินงอกหินย้อยดูแล้วไม่มีวี่แววที่จะเจอเพชรล้ำค่านั้นเลยแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้อยู่ดีมีหลายครั้งที่แววตาเหยียบก้อนหินลื่นแต่วิชาญก็คว้าตัวเอาไว้ได้ทั้งสองอยู่ในนั้นโดยไม่รู้วันรู้คืนเพราะไม่เห็นพระอาทิตย์หรือพระจันทร์อาศัยแต่เพียงว่าได้ยินเสียงพวกค้างคาวบินเข้าออกในถ้ำถึงรู้ว่าเป็นตอนเช้าวันใหม่ในตอนนี้ทั้งคู่ได้ไต่ลงไปจนถึงลานถ้ำเบื้องล่างแล้วแต่ว่ามีบางช่วงที่เป็นเหวลึกจมสู่ก้นถ้ำและต้องปีนป่ายเถาวัลย์ที่พาดผ่านนั้นถึงจะสามารถผ่านเหวนี้ไปได้วิชาญจึงได้ใช้ผ้าขาวม้าผูกมือของเขาและแววตาเข้าด้วยกันเพื่อไต่เถาวัลย์ผ่านเหวนี้ไปในขณะที่พวกเขากำลังไต่เถาวัลย์อยู่นั้นก็ได้เกิดลมพัดแรงเข้ามาในถ้ำทำให้เถาวัลย์นั้นแกว่งไกวจนทำให้ร่างของแววตานั้นร่วงลงไปแต่โชคยังดีที่วิชาญได้ผูกข้อมือของตนเองเอาไว้กับหญิงสาวชายหนุ่มจึงได้ใช้กำลังที่มีพยายามดึงร่างของแววตาขึ้นมาได้สำเร็จทั้งสองจึงสามารถเอาชีวิตรอดจากหุบเหวในถ้ำนี้ไปได้จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถไต่ลงมาถึงพื้นถ้ำเบื้องล่างได้สำเร็จแต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากว่าถ้ำแห่งนี้มีข้างล่างเป็นธารน้ำใสวิชาญมองดูแล้วก็รู้สึกว่าลำธารนี้ได้ไหลออกไปสู่ภายนอกไปรวมกับลำธารที่เป็นฝายเก็บน้ำที่พวกเขาเพิ่งสร้างเอาไว้นั่นเองทั้งแววตาและวิชาญได้แยกย้ายออกไปสำรวจดูตามพื้นถ้ำแต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากก้อนกรวดก้อนหินธรรมดาที่มีอยู่ตามก้นลำธารแววตานั่งซุดตัวลงเริ่มร้องไห้หมดอะไรตายอยากจนวิชาญเข้าไปนั่งปลอบใจเขารู้สึกสิ้นหวังเพราะว่าอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตด้วยความยากลำบากปีนลงมาถึงในถ้ำแห่งนี้แต่กลับไม่พบอะไรเลยถ้าเป็นแบบนี้เมื่อไหร่พ่อของเธอจะให้เธอแต่งงานกับวิชาญเสียทีทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงดังเหมือนกับฝนตกที่ภายนอกถ้ำทั้งสองได้รับรู้ว่าตอนนี้ข้างนอกคงเกิดฝนตกหนักพวกเขาจึงได้แต่คิดว่าจะทำอย่างไรดี
ต้องหาทางปีนกลับขึ้นไปข้างบนเพื่อออกจากถ้ำนี้ แต่แล้วโดยไม่ทันคาดคิดกระแสน้ำในลำธารนั้นก็เริ่มสูงขึ้นแล้วไหลเชี่ยวกรากอย่างรุนแรงจู่ๆก็มีคลื่นยักษ์ไหลโถมเข้ามาบนพื้นที่ในถ้ำแล้วกวาดร่างของทั้งสองไหลพัดไปตามกระแสน้ำทั้งแววตาและวิชาญจับมือกันไว้แน่นร่างของพวกเขาจมอยู่ใต้กระแสน้ำอันปั่นป่วนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนในที่สุดร่างของทั้งคู่ก็ถูกกระแสน้ำพัดออกมาจากถ้ำแล้วลอยไปตามกระแสน้ำจนมาหยุดอยู่ที่ฝายเก็บน้ำที่วิชาญเคยขุดเอาไว้นั่นเองชายหนุ่มรีบวิ่งไปดูหญิงสาวคนรักก็พบว่าเธอปลอดภัยดีเขาจึงได้ประคองเธอขึ้นมาจากน้ำเมื่อทั้งสองมานั่งอยู่ริมฝายข้างลำธารสายน้ำที่ขุ่นมัวเมื่อสักครู่ก็เริ่มจางลงกลายเป็นน้ำใสสะอาดแล้วแววตาก็มองเห็นอะไรบางอย่างที่ก้นลำธารมันเป็นเพชรเม็ดใหญ่ที่ส่องประกายสีทองเหมือนแสงอาทิตย์หญิงสาวดีใจมากได้ชี้นิ้วให้วิชาญได้ดูชายหนุ่มจึงรีบกระโดดลงไปงมเพชรเม็ดนั้นขึ้นมาทั้งสองดีใจเริงร่าอย่างมากพวกเขารีบนำเพชรเม็ดนั้นไปให้ท่านเศรษฐีดูเมื่อเศรษฐีเห็นดังนั้นก็พูดไม่ออกแต่ด้วยความที่ลั่นวาจาไปแล้วจึงได้บอกว่าในเมื่อพวกเจ้าทั้งสองทำได้สำเร็จข้าก็จะอนุญาตให้พวกเจ้าได้แต่งงานกันได้จากนี้ไปก็ขอให้มีความสุขกันนะหลังจากนั้นแววตาและวิชาญก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขาได้เก็บรักษาเพชรสุริยะเอาไว้อย่างดีดูเหมือนว่าเพชรนี้จะนำโชคต่างๆมาให้เพราะหลังจากนั้นแล้ววิชาญก็ได้เรียนรู้วิชาค้าขายจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวมีฐานะเป็นคนร่ำรวยขึ้นมาได้วิชาญและแววตาได้สร้างครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและพวกเขาก็ได้ไปเยี่ยมลุงภูเขาและเพื่อนๆสัตว์ป่าอยู่เสมอทั้งสองยังได้ช่วยกันรักษาภูเขาลำธารให้ทุกชีวิตได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเสมอมาเรื่องราวการผจญภัยของทั้งคู่ที่ได้นำไปสู่การพบเพชรสุริยะกลายเป็นที่เล่าขานว่านี่คือตำนานในเทือกเขาแห่งรักของหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเอง